มีประเทศหนึ่งบนโลกที่ผู้คนภายนอกแทบไม่มีโอกาสได้เห็นชีวิตจริงของคนข้างในประเทศที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบการควบคุมและชีวิตที่แตกต่างจากโลกภายนอกเป็นอย่างมากหลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินชื่อของเกาหลีเหนือผ่านข่าวการเมืองหรือเรื่องราวที่ดูน่าเหลือเชื่อแต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นชีวิตของผู้คนธรรมดาในประเทศนี้กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คนภายนอกแทบไม่เคยรู้ตั้งแต่กฎแปลกๆที่ประชาชนต้องปฏิบัติตามชีวิตของเด็กที่เติบโตขึ้นมาในสังคมแบบนี้ไปจนถึงเรื่องราวของผู้หญิงบางคนที่อนาคตของพวกเธอนะครับอาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากนักและในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอีกด้านหนึ่งของเกาหลีเหนือด้านที่น่าสงสัยน่าอึดอัดและบางครั้งก็น่าเศร้ากว่าที่หลายคนคิดเอาไว้มากซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยห้ามใช้อินเทอร์เน็ตการใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเพราะเราทุกคนเนี่ยนะครับก็ต่างใช้อินเทอร์เน็ตกันแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้ก็กำลังใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่แต่ทว่าที่เกาหลีเหนือถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีการควบคุมอินเทอร์เน็ตอย่างเข้มงวดและอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนักวิทยาศาสตร์และนักศึกษาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้สำหรับคนอื่นๆรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ควบคุมวิธีการใช้งานและมีเครือข่ายของรัฐบาลเองสำหรับอินเทอร์เน็ตแล้วถือเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลเกาหลีเหนือเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ห้ามยิ้มสำหรับประเทศไทยนะครับทุกคนเนี่ยรักรอยยิ้มจนได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้มแต่จะเป็นยังไงหากมีกฎหมายกำหนดว่าคุณจะยิ้มได้เมื่อไหร่ซึ่งนี่นะครับก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริงเพราะรัฐบาลของเกาหลีเหนือนั้นสั่งห้ามประชาชนไม่ให้ยิ้มในวันที่8 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคิมอิลซุงผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือหากประชาชนฝ่าฝืนกฎหมายข้อนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็อาจจะถูกส่งไปยังค่ายกักกันหรืออาจจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตและการดื่มเหล้าจัดปาร์ตี้วันเกิดหรืองานสันทนาการอื่นๆในวันที่8 กรกฎาคมก็มีความผิดด้วยเช่นกันสิ่งที่ประชาชนเนี่ยพอจะทำได้ในวันนี้ก็คือการไปเคารพรูปปั้นของคิมอิลซุงและวางดอกไม้ไว้อาลัยอย่างสงบเท่านั้นห้ามดูช่องต่างประเทศสำหรับการรับชมทีวีหรือว่าโทรทัศน์ในโลกใบนี้ก็จะมีหลายช่องให้เราได้รับชมทั้งของไทยและของต่างประเทศแต่ถ้าว่าชาวเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับไม่ได้รับอนุญาตให้รับชมรายการโทรทัศน์หรือฟังวิทยุของต่างประเทศเช่นเดียวกันกับที่ถูกห้ามไม่ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยพวกเขาเนี่ยจะมีโทรทัศน์ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลของตนเองทำให้ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนสารคดีหรือข่าวปัจจุบันก็เป็นสื่อที่รัฐบาลเกาหลีเหนือผลิตขึ้นเองทั้งหมดเราเนี่ยนะครับไม่สามารถดูอะไรได้นอกเหนือจากนี้เลยเพราะรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ผลิตสื่อเขาอยากจะให้เราดูอะไรประชาชนเนี่ยก็จะต้องดูสิ่งนั้นและไม่สามารถรับรู้เรื่องราวของต่างประเทศได้เลยห้ามขับรถสำหรับรถยนต์ในปัจจุบันนี้แทบจะมีกันทุกบ้านแล้วเพราะว่ามันให้ความสะดวกสบายในการเดินทางอย่างเช่นการเดินทางไปทำงานหรือเดินทางไปท่องเที่ยวหากเราขับรถไปเองเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายแบบสุดๆแต่คุณเชื่อไหมครับว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยอนุญาตให้คนมีรถยนต์เพียงแค่1 ใน 100 คนเท่านั้นซึ่งมักจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐหรือประชาชนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นส่วนคนอื่นทั่วไปเนี่ยนะครับต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะหรือใช้จักรยานกันเป็นหลักซึ่งในความเป็นจริงแล้วผู้ที่ต้องเดินทางส่วนใหญ่เนี่ยก็มีแต่ผู้ชายส่วนผู้หญิงนั้นก็ยังคงต้องทำงานที่บ้านดูแลครอบครัวเป็นหลักและการซื้อรถในประเทศนี้เนี่ยนะครับก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะถูกรัฐบาลสั่งห้ามเอาไว้เช่นเดียวกันกับการอนุญาตขับรถนั่นเองจึงทำให้ในเกาหลีเหนือแทบจะไม่มีรถวิ่งบนท้องถนนเลยห้ามออกนอกประเทศในทุกวันนี้การเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่หลายคนใฝ่ฝันเพราะเราเนี่ยจะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนหลายคนเนี่ยก็ชอบเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศซึ่งก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เราเนี่ยมีพาสปอร์ตและวีซ่าเท่านั้นแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าชาวเกาหลีเหนือเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้เรียกได้ว่าตั้งแต่เกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตต้องอยู่แต่ในเกาหลีเหนือเท่านั้นจะออกไปดูโลกภายนอกไม่ได้เลยเพราะทุกการเดินทางออกจากต่างประเทศต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลเท่านั้น
ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้และหลายคนต้องเสียชีวิตในการพยายามหลบหนีส่วนใครที่หนีรอดไปได้นะครับชะตากรรมที่รอพวกเขาอยู่ก็คือครอบครัวของพวกเขานั่นเองนะครับซึ่งก็อาจจะถูกจับไปยังค่ายกักกันหรือถูกใช้งานจนเสียชีวิตห้ามใส่กางเกงยีนโดยในปี 2021 ภายใต้การปกครองของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดก็ได้ออกกฎหมายระเบียบนะครับทางวัฒนธรรมที่คุมเข้มโดยสั่งแบนกางเกงยีนรัดรูปกางเกงยีนขาดการเจาะหูเจาะปากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือเป็นตัวแทนของโลกทุนนิยมเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับพยายามสกัดกั้นไม่ให้เข้าประเทศมาตลอดซึ่งเอาเข้าจริงแล้วประชาชนชาวเกาหลีเหนือเนี่ยก็แทบจะไม่รู้จักการแต่งตัวสไตล์นี้สักเท่าไหร่เพราะว่าถูกปิดกั้นอินเทอร์เน็ตไม่ให้รับรู้ข่าวสารบ้านเมืองในต่างประเทศจึงทำให้คนเกาหลีเหนือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้ชีวิตธรรมดาโดยที่ไม่มีแฟชั่นการแต่งตัวที่เป็นโลกทุนนิยมเลยแต่ถึงอย่างนั้นรัฐบาลก็ได้ออกกฎหมายออกมาสั่งห้ามอยู่ดีห้ามโทรข้ามประเทศสำหรับการโทรศัพท์ไปต่างประเทศคนปกติทั่วไปหรือคนไทยอย่างพวกเราสามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดายบางคนเนี่ยก็โทรผ่านวิดีโอคอลหรือช่องทางต่างๆที่สามารถโทรไปต่างประเทศได้เรียกได้ว่าเป็นอิสระเราจะโทรตอนไหนเวลาไหนก็ได้แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการโทรศัพท์ไปต่างประเทศไม่สามารถทำได้ที่เกาหลีเหนือเพราะหากคุณเนี่ยเป็นคนเกาหลีเหนือและโทรหาใครสักคนที่อยู่ต่างประเทศอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียชีวิตได้ง่ายๆเลยนะครับโดยเรื่องน่าเศร้านี้เกิดขึ้นมาแล้วในปี 2007 ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือสั่งประหารชีวิตหัวหน้าโรงงานคนหนึ่งต่อหน้าประชาชนมากกว่า 150,000 คนในสนามกีฬาด้วยการยิงเป้าจากฐานความผิดแอบมีโทรศัพท์หลายเครื่องที่เอาไว้ใช้โทรข้ามประเทศเท่านั้นเองสำหรับการโทรศัพท์ไปต่างประเทศในเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงประชาชนคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้และหากใครที่ฝ่าฝืนก็จะมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตห้ามเลือกอาชีพสำหรับอาชีพในปัจจุบันนี้มีเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกเราอยากจะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่ชอบแต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าคนเกาหลีเหนือไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกงานเพราะหลังจากที่เรียนจบพลเมืองทุกคนเนี่ยนะครับก็จะต้องเข้าร่วมกองทัพผู้ชายจำเป็นจะต้องประจำการเป็นเวลา10 ปีส่วนผู้หญิงจะประจำการถึงอายุ23 ปีและหลังจากออกจากกองทัพแล้วพวกเขาก็จะได้รับมอบหมายงานในชีวิตประจำวันจากทางรัฐบาลเองซึ่งงานนั้นนะครับก็ไม่สามารถเจรจาต่อรองอะไรได้เลยหากรัฐบาลเนี่ยเลือกให้คุณเป็นอะไรคุณก็ต้องเป็นแบบนั้นและทำสิ่งนั้นไปตลอดชีวิตส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มักจะเป็นงานเกี่ยวกับการเกษตรคนงานจราจรหรือว่าคุณครูและก็จะมีวันหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นห้ามลาและก็ห้ามขาดด้วยห้ามไว้ผมแฟชั่นสำหรับแฟชั่นของทรงผมนะครับผู้หญิงและผู้ชายในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าเปิดกว้างใครเนี่ยอยากจะทำทรงผมแบบไหนก็ได้ตามใจชอบซึ่งเราก็จะเห็นทรงผมมากมายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ในดินแดนเกาหลีเหนือนี้มันไม่ใช่นะครับโดยที่ทรงผมผู้หญิงเนี่ยจะมีให้เลือกแค่14แบบเท่านั้นและส่วนใหญ่แล้วก็จะสั้นกว่าปกติเนื่องจากผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะต้องมีการไว้ผมสั้นส่วนผู้ชายเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ไว้ผมยาวเกิน2 นิ้วหรือว่า5 เซนติเมตรและห้ามไว้ผมตั้งหรือย้อมผมเพราะถือว่าเป็นทรงผมแบบสังคมนิยมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือและหากใครที่เลือกทรงผมที่ไม่อยู่ในรายการที่รัฐบาลกำหนดก็เท่ากับว่าพวกเขากำลังแสดงพฤติกรรมต่อต้านค่านิยมของประเทศโดยอาจจะส่งผลทำให้ถูกส่งตัวไปค่ายกักกันหรืออาจถึงขั้นถูกประหารชีวิตเลยก็ได้ห้ามวิจารณ์รัฐบาลสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีรัฐบาลที่หลายคนชื่นชอบมากและหลายคนนั้นก็เกลียดแบบสุดๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติและไม่มีใครห้ามแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ไม่ได้ออกมาห้ามว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องชอบรัฐบาลเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์และเสรีภาพที่คุณเนี่ยจะชื่นชอบหรือว่าเกลียดใครก็ได้แต่ไม่ใช่ที่เกาหลีเหนือนะครับเพราะชาวเกาหลีเหนือทุกคนที่อาศัยอยู่ภายใต้การปกครองของคิมจองอึนต้องสาบานตนว่าจะจงรักภักดีและเชื่อฟังเขาคนเดียวเท่านั้นส่วนผู้ที่ต่อต้านไม่ชอบและดูหมิ่นผู้นำสูงสุด
เขาคนนั้นนะครับและครอบครัวของเขาเนี่ยจะต้องถูกจำคุกหรือประหารชีวิตในทันทีซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็ยังบังคับใช้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวในเกาหลีเหนือด้วยและหากใครที่เดินทางไปเที่ยวในเกาหลีเหนือคุณก็จำเป็นจะต้องระวังตัวแบบสุดๆอย่าเผลอไปทำพฤติกรรมผิดกฎหมายที่นั่นเด็ดขาดไม่เช่นนั้นนะครับคุณเนี่ยจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยโดยมีเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในปี 2016 เมื่อมีนักเรียนชาวอเมริกันเนี่ยไปเที่ยวเกาหลีเหนือและถูกจับกุมที่สนามบินนานาชาติเปียงยางขณะกำลังรอเดินทางกลับบ้านในข้อหาขโมยป้ายโฆษณาจากห้องพักโรงแรมซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับมองว่าเป็นการดูถูกประเทศจึงทำให้นักท่องเที่ยวรายนี้ถูกตัดสินจำคุกที่เกาหลีเหนือและก็ถูกปล่อยตัวออกมาในสภาพเจ้าชายนิทราและเสียชีวิตในปี 2017และเมื่อเรามองจากภายนอกหลายคนอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่แปลกที่สุดในเกาหลีเหนือคือกฎต่างๆที่ประชาชนต้องทำตามตั้งแต่เรื่องของทรงผมการใช้ชีวิตไปจนถึงข้อจำกัดที่หลายคนนะครับในประเทศต้องเผชิญทุกวันแต่ในความเป็นจริงแล้วกฎเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของผู้ใหญ่เท่านั้นเพราะเด็กทุกคนที่เกิดและเติบโตในประเทศนี้ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกันพวกเขาเติบโตขึ้นมาด้วยการเรียนรู้แบบเดียวกันถูกปลูกฝังแบบเดียวกันและใช้ชีวิตในโลกที่แตกต่างจากเด็กในหลายประเทศอย่างมากแล้วชีวิตของเด็กในเกาหลีเหนือจริงๆแล้วนะครับมันเป็นแบบไหนต่อจากนี้ไปผมจะพาทุกคนไปดูอีกด้านหนึ่งของวัยเด็กในประเทศที่ปิดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกถ้าเรามองจากภายนอกชีวิตของเด็กคนหนึ่งในเกาหลีเหนืออาจจะดูไม่ได้ต่างจากเด็กทั่วไปมากนักพวกเขาตื่นนอนในตอนเช้าแต่งตัวและเตรียมตัวไปโรงเรียนบางคนเดินไปกับเพื่อนบางคนไปพร้อมกับครอบครัวมีเสียงหัวเราะบทสนทนาและความวุ่นวายในตอนเช้ามันดูเหมือนชีวิตปกติธรรมดาแต่ถ้าคุณมองให้ลึกลงไปอีกนิดคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่เหมือนที่คุณคุ้นเคยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปในโรงเรียนสิ่งที่เด็กเหล่านี้เห็นอาจจะไม่ใช่แค่กระดานดำหรือหนังสือเรียนธรรมดาแต่เป็นภาพเป็นคำพูดและเป็นแนวคิดบางอย่างที่ถูกสอดแทรกอยู่ในทุกวันในบางรายงานระบุว่าเด็กๆจะเริ่มต้นวันด้วยกิจกรรมบางอย่างที่ไม่ใช่การเรียนรู้แต่เป็นการย้ำเตือนว่าพวกเขาอยู่ในโลกแบบไหนพวกเขาเรียนวิชาทั่วไปเหมือนเด็กคนอื่นๆมีวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางสิ่งที่ถูกใส่เข้ามาเพิ่มบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนและสิ่งนั้นมันค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของความคิดโดยที่พวกเขาอาจจะไม่ทันสังเกตถ้าคุณเติบโตมาโดยได้ยินแค่เรื่องเดิมๆซ้ำทุกวันตั้งแต่ยังเด็กคุณจะยังตั้งคำถามกับมันไหมหรือคุณจะเชื่อว่านั่นคือความจริงทั้งหมดชีวิตของพวกเขาไม่ได้มีแค่โรงเรียนหลังจากเลิกเรียนแล้วบางคนก็กลับบ้านบางคนช่วยเหลืองานครอบครัวชีวิตในบางพื้นที่ไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่หลายคนคิดมีรายงานจากผู้ที่เคยอยู่ที่นั่นเล่าว่าเด็กบางคนเนี่ยต้องช่วยงานตั้งแต่อายุยังน้อยไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากจะทำแต่เพราะมันคือหน้าที่ในโลกแบบนั้นคำว่าหน้าที่มันมีน้ำหนักมากกว่าคำว่าอยากจะทำแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขาทำมันคือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณจำวันที่คุณเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหมจำวันที่คุณเริ่มรู้จักโลกภายนอกได้หรือไม่สำหรับเด็กบางคนในเกาหลีเหนือช่วงเวลาแบบนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลยซึ่งมีข้อมูลจำนวนหนึ่งนะครับระบุว่าการเข้าถึงข้อมูลจากภายนอกของเด็กเกาหลีเหนือนั้นถูกจำกัดอย่างมากนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่พวกเขารู้เกี่ยวกับโลกอาจจะถูกกำหนดเอาไว้แล้วนี่แหละคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าสนใจขึ้นเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ชีวิตแต่มันคือเรื่องของมุมมองต่อโลกเด็กคนหนึ่งนะครับอาจจะเติบโตขึ้นมาโดยเชื่อว่าโลกของเขาเนี่ยคือโลกทั้งใบไม่มีอะไรข้างนอกนั้นที่แตกต่างไปจากที่เขามองเห็นไม่มีคำถามไม่มีความสงสัยเพราะไม่มีเหตุผลอะไรให้เขาต้องสงสัยเลยและในขณะเดียวกันก็มีเด็กเกาหลีเหนืออีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มตั้งคำถามเงียบๆอาจจะจากสิ่งที่เล็กๆที่พวกเขาเคยเห็นหรือสิ่งที่พวกเขาได้ยินแต่คำถามเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่สามารถพูดออกมาได้ง่ายๆและนั่นทำให้ทุกอย่างยิ่งเงียบลงไปอีกคุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าแล้วพวกเขามีความฝันไหมคำตอบก็คือมีเพราะเด็กก็ยังเป็นเด็กพวกเขายังมีความฝันยังมีสิ่งที่อยากจะเป็นยังมีอนาคตที่อยากไปถึงแต่ความฝันเหล่านั้นอาจจะถูกกำหนดกรอบเอาไว้แล้วบางส่วนไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีอิสระเลยแต่เป็นอิสระที่อยู่ภายในขอบเขตบางอย่างและเมื่อคุณเติบโตในกรอบแบบนั้นคุณอาจจะไม่รู้สึกเลยว่านี่มันคือกรอบเพราะคุณไม่เคยเห็นสิ่งที่อยู่นอกมันบางทีนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่การที่คุณถูกจำกัดแต่มันคือการที่คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณถูกจำกัดอยู่และหลังจากนี้เราจะไปดูกันต่อว่าเมื่อเด็กคนหนึ่งโตขึ้นในโลกแบบนี้ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปยังไงและเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับโลกต่อตัวเองหรือไม่
มีบางสิ่งในชีวิตของเราที่คุณคิดว่ามันธรรมดาจนคุณไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลยไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์การดูโลกภายนอกหรือแม้แต่การเลือกว่าจะเชื่ออะไรสิ่งเหล่านี้นะครับสำหรับเด็กคนหนึ่งในเกาหลีเหนือมันอาจไม่ใช่เรื่องธรรมดาและในบางกรณีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยมีเลยเรามาลองเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตคุณอาจจะใช้มันทุกวันโดยไม่คิดอะไรเลื่อนดูค้นหาดูวิดีโอหรือคุยกับคนทั่วโลกแต่สำหรับเด็กบางคนโลกออนไลน์แบบนั้นนะครับอาจจะไม่เคยมีอยู่จริงการเข้าถึงข้อมูลถูกจำกัดอย่างมหาศาลสิ่งที่พวกเขาเห็นคือสิ่งที่ถูกคัดกรองมาแล้วนั่นหมายความว่าโลกที่พวกเขารู้จักอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลกทั้งหมดแต่สิ่งที่น่าคิดกว่านั้นคือถ้าคุณไม่เคยเห็นโลกอีกแบบคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณกำลังพลาดอะไรอยู่เมื่อทางเลือกเลือนหายมันไม่ได้หยุดแค่อินเทอร์เน็ตแต่มันคือสื่อสิ่งที่คุณดูสิ่งที่คุณฟังสิ่งที่คุณอ่านมันสามารถช่วยสร้างมุมมองของคุณได้แต่ถ้าทุกอย่างถูกเลือกมาให้แล้วคุณจะยังมีโอกาสมองโลกในมุมอื่นไหมลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณเติบโตขึ้นมาโดยดูแค่เรื่องราวแบบเดียวได้ยินแค่เสียงแบบเดียวและไม่มีทางเข้าถึงอะไรนอกเหนือจากนั้นคุณจะยังตั้งคำถามกับมันไหมหรือคุณจะเชื่อว่านั่นคือความจริงทั้งหมดซึ่งสิ่งที่เด็กบางคนไม่เคยมีอาจจะไม่ใช่แค่ข้าวของแต่มันคือทางเลือกที่จะเชื่อทางเลือกที่จะคิดและทางเลือกที่จะตั้งคำถามซึ่งบางสิ่งนะครับที่สำคัญที่สุดที่ขาดหายไปอาจจะไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่มันคือการได้เรียนรู้ว่าโลกใบนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นคุณอาจจะคิดว่าถ้าแบบนั้นเขาก็น่าจะรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างแต่ในความเป็นจริงคือเขาอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นเลยเพราะว่าคุณจะสามารถคิดถึงสิ่งที่คุณไม่มีได้ยังไงถ้าคุณไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่จริงและนี่นะครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ทั้งเงียบและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเพราะมันไม่ใช่แค่การถูกช่วงชิงแต่มันคือการที่บางสิ่งไม่เคยถูกให้มาตั้งแต่แรกเมื่อเด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาในโลกแบบนั้นคำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่คือเมื่อเขาเริ่มโตขึ้นเริ่มคิดเริ่มสงสัยเขาจะยังเชื่อในโลกแบบเดิมหรือเขาจะเริ่มมองเห็นบางอย่างที่ไม่เคยถูกพูดถึงเมื่อพูดถึงการเติบโตของเด็กคนหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาเรียนรู้ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนแต่รวมถึงทุกอย่างรอบตัวและสำหรับเด็กในเกาหลีเหนือการเรียนรู้บางอย่างอาจจะเริ่มตั้งแต่ยังเล็กมากๆเมื่อความเชื่อกลายเป็นความจริงนอกจากวิชาทั่วไปอย่างคณิตศาสตร์ภาษาหรือวิทยาศาสตร์ก็ยังมีเนื้อหาบางอย่างที่ถูกใส่เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ให้จำแต่ให้เชื่อเด็กๆจะถูกสอนให้รู้จักผู้นำของประเทศตั้งแต่อายุยังน้อยรู้จักเรื่องราวคำสอนประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าในรูปแบบหนึ่งและเมื่อเรื่องราวเหล่านั้นถูกย้ำซ้ำทุกวันในโรงเรียนในสื่อและในชีวิตประจำวันมันก็จะเริ่มกลายเป็นความจริงโดยที่พวกเขาไม่เคยตั้งคำถามเลยลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณเติบโตมาโดยได้ยินเรื่องซ้ำๆตั้งแต่เด็กคุณจะสงสัยไหมหรือคุณจะเชื่อมันโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยและสิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มาในรูปแบบของการบังคับเสมอไปแต่มันมาในรูปแบบของการเรียนรู้ที่รื่นรมอย่างเช่นเพลงนิทานและกิจกรรมในโรงเรียนสิ่งเล็กๆเหล่านี้ค่อยๆสร้างภาพบางอย่างในหัวโดยที่เด็กคนนั้นอาจจะไม่เคยรู้ตัวและเมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อเหล่านั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกยัดใส่แต่เป็นสิ่งที่เขารู้ว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนี่แหละคือจุดที่ซับซ้อนขึ้นเพราะถ้ามันไม่ใช่การสอนแต่มันคือการสร้างโลกอีกใบขึ้นมาในความคิดโลกที่มีเรื่องราวของตัวเองมีความจริงของตัวเองและมีขอบเขตเป็นของตัวเองเด็กคนหนึ่งอาจจะเติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยสงสัยเลยว่าสิ่งที่เขาเชื่อมันอาจจะเป็นเพียงมุมหนึ่งของความจริงในบางกรณีนะครับแม้จะมีความสงสัยเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถพูดออกมาได้ง่ายๆคำถามบางคำถามอาจจะต้องถูกเก็บเอาไว้เงียบๆนานแสนนานและความเงียบนั้นก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างดูปกติทั้งที่จริงๆแล้วนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลยพวกเขาไม่ได้เลือกที่จะมีมุมมองแบบนี้แต่เขาก็ไม่เคยมีตัวเลือกอื่นแต่สำหรับคำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าในวันหนึ่งเขาได้เห็นหรือได้ยินบางสิ่งที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาเคยเชื่อมาโดยตลอดความเชื่อที่ถูกสร้างมาทั้งชีวิตจะยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือมันจะเริ่มสั่นคลอนและนั่นคือจุดที่เรื่องนี้กำลังจะเปลี่ยนไปไม่ว่าเด็กจะเกิดที่ไหนสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความฝันความอยากเป็นอยากมีอยากไปในที่ที่ไม่เคยไปเด็กในเกาหลีเหนือก็ไม่ต่างกันพวกเขามีอนาคตที่อยากไปถึงอยากเป็นครูอยากเป็นทหารหรืออยากเป็นอาชีพอื่นๆที่มีความหมายทุกอย่างฟังดูปกติจนกระทั่งคุณมองลึกลงไปในความฝันใต้กรอบที่มองไม่เห็น
ความฝันเหล่านั้นมักจะถูกจำกัดอยู่ในกรอบบางอย่างไม่ใช่กรอบที่เห็นชัดแต่เป็นกรอบที่ถูกสร้างขึ้นมาผ่านสิ่งที่เรียนสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ถูกสอนให้เชื่อลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณเห็นตัวเลือกเพียงไม่กี่อย่างคุณจะฝันถึงสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากนั้นได้ไหมผู้ที่เคยผ่านจุดนั้นเล่าว่าตอนเป็นเด็กเขาไม่เคยคิดว่ามีชีวิตแบบอื่นอยู่บนโลกความฝันของเขาจึงถูกสร้างจากสิ่งที่เคยเห็นไม่ใช่จากความเป็นไปได้ทั้งหมดในโลกที่เขาเห็นต่างออกไปความฝันจึงต่างออกไปโดยปริยายและเมื่อรอยร้าวเริ่มปรากฏขึ้นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือช่วงเวลาที่ความฝันนั้นสั่นคลอนคุณลองจินตนาการถึงวันที่เด็กคนหนึ่งได้เห็นภาพได้ยินเรื่องราวที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาเชื่อมาโดยตลอดมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่มันก็เป็นเรื่องแรกที่โลกของเขานั้นเริ่มสั่นคลอนเริ่มมีรอยร้าวและเมื่อรอยร้าวนั้นเกิดขึ้นคำถามก็จะตามมาถ้าสิ่งนี้ไม่มีจริงแล้วความจริงคืออะไรถ้าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่นี้แล้วมันมีอะไรอีกจากสิ่งที่ฝันว่าอยากเป็นอะไรกลายเป็นความสงสัยว่าโลกจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่ในโลกแบบนั้นการตั้งคำถามไม่ใช่เรื่องง่ายๆการไล่ตามความฝันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณได้รับอนุญาตให้ไปได้ไกลแค่ไหนเด็กคนหนึ่งอาจจะต้องซ่อนความสงสัยและแผนการเอาไว้ในใจใช้ชีวิตต่อไปให้ดูปกติที่สุดทั้งที่ข้างในไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งความฝันในจุดนี้นะครับจึงไม่ใช่แค่เรื่องสวยงามแต่มันคือสิ่งที่อาจจะพาเขาไปสู่คำตอบหรือพาเขาไปสู่บางอย่างที่เขาไม่ควรจะรู้เลยก็ได้เด็กผู้หญิงหลายคนในเกาหลีเหนืออาจจะเติบโตขึ้นมาไม่ค่อยมีโอกาสเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองมากนักตั้งแต่วัยเด็กพวกเธอก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎระเบียบความคาดหวังและสภาพความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากโลกภายนอกและเมื่อเวลาผ่านไปเด็กบางคนก็เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในประเทศที่โอกาสในการใช้ชีวิตไม่ได้เปิดกว้างเหมือนหลายที่ทั่วโลกสำหรับผู้หญิงบางคนการแต่งงานก็อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของความรักอีกต่อไปแต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอนาคตความอยู่รอดหรือความหวังของครอบครัวและนี่คืออีกด้านหนึ่งของเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยพูดถึงนั่นคือเรื่องของเจ้าสาวพร้อมขายในเกาหลีเหนือนี่คือเกาหลีเหนือประเทศที่เต็มไปด้วยภาพจำของขบวนพาเหรดรถถังเพลงปลุกใจและรอยยิ้มที่ถูกสั่งให้ยิ้มแต่เบื้องหลังความเป็นระเบียบความสงบความสามัคคีแบบบังคับนั้นยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนั่นก็คือแรงงานเกาหลีเหนือในต่างแดนแรงงานที่รัฐบาลส่งออกไปยังประเทศอื่นเพื่อทำงานเหมือนเครื่องจักรไม่ใช่เพราะพวกเขาสมัครใจแต่เพราะรัฐสั่งให้ไปและไม่มีสิทธิปฏิเสธนี่คือหนึ่งในแหล่งรายได้หลักสำคัญของรัฐบาลเปียงยางนั่นก็คือการส่งออกแรงงานไปยังต่างประเทศอย่างเช่นประเทศจีนรัสเซียโปแลนด์กาตาร์และประเทศในตะวันออกกลางบางประเทศคนเหล่านี้ถูกจัดกลุ่มอย่างเคร่งครัดเดินทางออกต่างประเทศด้วยเอกสารของรัฐบาลไปถึงต่างแดนก็จะถูกควบคุมอย่างใกล้ชิดพวกเขาพักรวมกันทำงานด้วยกันและมีผู้คุมจากรัฐบาลเกาหลีเหนือคอยดูแลตลอดเวลาบางคนทำงานตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง4 ทุ่มไม่มีวันหยุดไม่มีสิทธิ์เลือกงานไม่มีสิทธิ์ลาออกพวกเขาทำงานในโรงงานไม้แปรรูปงานเหล็กงานก่อสร้างร้านอาหารและแม้กระทั่งในอู่ต่อเรือขนาดใหญ่โดยรายได้ที่พวกเขาควรจะได้ก็กลับถูกหักภาษีมหาศาลจากรัฐบาลโดยอ้างว่าเป็นเงินบริจาคเพื่อชาติบางคนได้รับเงินเดือนจริงๆเพียงแค่30หรือ50ดอลลาร์เท่านั้นส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะเข้ากระเป๋ารัฐบาลและที่ยิ่งไปกว่านั้นแรงงานเหล่านี้ถูกห้ามติดต่อกับคนภายนอกห้ามใช้อินเทอร์เน็ตห้ามมีโทรศัพท์มือถือห้ามพูดภาษาอื่นกับคนต่างชาติและยังห้ามเข้าเมืองโดยลำพังพวกเขาเหมือนกับนักโทษที่ทำงานนอกคุกแต่ก็ยังคงมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นล่ามเอาไว้ชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่พักสวัสดิการหรือแม้แต่ความปลอดภัยซึ่งบางรายหากมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายต่อต้านก็จะถูกส่งกลับประเทศในทันทีและบทลงโทษที่รอเขาอยู่ก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากคุกแรงงานหรือค่ายกักกันบางครั้งพวกเขาก็หายตัวไปเลยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาไม่มีข่าวไม่มีรายชื่อไม่มีศพมีเพียงความเงียบที่ปกคลุมเหนือคำว่าสิทธิมนุษยชนโดยแรงงานเหล่านี้ไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นทาสตามคำจำกัดความทางกฎหมายแต่หากคุณดูจากวิถีชีวิตจากสภาพการทำงานและจากเสรีภาพที่ถูกยึดไปทั้งหมดนี่มันก็คือการเป็นทาสนั่นเองเพียงแค่พวกเขามีชุดยูนิฟอร์มมีหนังสือเดินทางและมีคำว่าประเทศของฉันเขียนอยู่บนปกเท่านั้นหลายคนที่เคยพบกับแรงงานเกาหลีเหนือเหล่านี้ต่างบอกว่าดวงตาของพวกเขามีแววเศร้าแบบไม่มีวันลืม
ไม่มีความหวังไม่มีร่องรอยของความฝันมีเพียงคำสั่งและหน้าที่ที่ต้องทำตามหากไม่อยากให้ครอบครัวที่อยู่ในประเทศถูกลงโทษตามไปด้วยซึ่งนี่ก็คือแรงกดดันที่หนักหน่วงของพวกเขาไม่ได้ถูกจับขายแต่ถูกผลักให้ออกไปขายเพื่อที่จะแลกกับเงินตราต่างประเทศที่รัฐบาลจะนำไปใช้กับโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์ระบบรักษาความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งใช้เลี้ยงดูชนชั้นนำที่อยู่ในเมืองเปียงยางโดยสรุปแล้วแรงงานเหล่านี้คือสินค้าส่งออกที่รัฐบาลภูมิใจเสนอโดยใช้ชีวิตของมนุษย์แลกกับรายได้เข้าประเทศและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่รัฐบาลเกาหลีเหนือทำให้โลกได้รู้ว่าในดินแดนแห่งนี้ชีวิตของประชาชนไม่ได้มีไว้เพื่อมีความสุขแต่มีไว้เพื่อสำหรับรับคำสั่งและสร้างประโยชน์ให้กับระบบที่กดขี่พวกเขามาโดยตลอดในประเทศส่วนใหญ่บนโลกการหนีออกจากบ้านเกิดคือการเริ่มต้นใหม่คือการมองหาความหวังและคือการเดินทางออกจากความกลัวเพื่อเข้าสู่แสงสว่างที่อาจจะอยู่ปลายถนนแต่สำหรับผู้หญิงเกาหลีเหนือการหนีออกจากประเทศของตัวเองไม่ใช่อิสรภาพแต่กลับกลายเป็นต้นทางของฝันร้ายบทใหม่ที่ยาวนานกว่าตอนที่ยังอยู่ในประเทศซะอีกมีผู้หญิงหลายหมื่นคนที่หนีออกจากประเทศเกาหลีเหนือในทุกปีส่วนใหญ่ก็จะใช้เส้นทางลับผ่านแม่น้ำยะลู่ที่กั้นพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับประเทศจีนน้ำที่นี่ได้ชื่อว่าเย็นจัดและลึกมากแต่นั่นมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับทหารชายแดนที่เฝ้าอยู่ตลอด24ชั่วโมงทันทีที่มีใครสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวในแม่น้ำทุกอย่างก็จะจบลงด้วยเสียงปืนและเลือดที่ไหลลงไปผสมกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากสำหรับบางคนที่โชคดีข้ามมาได้รอดจากทหารเกาหลีเหนือพวกเธอนั้นก็จะต้องเจอกับสิ่งที่รออยู่ในฝั่งของประเทศจีนนั่นก็คือพ่อค้าคนกลางกลุ่มคนเหล่านี้มักจะเป็นคนจีนในชนบทหรือแก๊งค้ามนุษย์ที่รู้ช่องทางหนีของผู้ลี้ภัยอย่างละเอียดพวกเขาไม่ได้มองผู้หญิงเกาหลีเหนือว่าเป็นผู้ลี้ภัยแต่มองว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจบางคนถูกจับทันทีหลังจากที่ขึ้นจากน้ำบางคนถูกล่อลวงให้ไปที่พักชั่วคราวก่อนที่จะถูกวางยาหรือจับมัดบางคนก็ถูกล่อลวงว่าจะช่วยหางานให้หรือบางคนก็บอกว่าจะส่งไปเกาหลีใต้แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกขายให้แต่งงานกับชาวจีนในหมู่บ้านห่างไกลที่มีผู้หญิงในท้องถิ่นน้อยมากเพราะนโยบายลูกคนเดียวในอดีตที่ทำให้ครอบครัวจีนหลายล้านคนเลือกที่จะมีลูกชายและเมื่อโตขึ้นจึงไม่มีผู้หญิงให้แต่งงานและนั่นก็คือช่องว่างที่ถูกเติมเต็มด้วยผู้หญิงเกาหลีเหนือที่หนีออกไปได้ซึ่งพวกเธอไม่มีทางเลือกคนที่ซื้อพวกเธอไปก็ไม่ใช่เศรษฐีแต่กลับเป็นคนจนคนแก่คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของจีนตะวันออกเฉียงเหนือพวกเธอถูกบังคับให้แต่งงานถูกกักขังถูกทุบตีถูกข่มขืนและไม่มีเอกสารระบุตัวตนเพราะเธอเป็นเพียงผู้ลี้ภัยที่ไม่มีสถานะในสายตาของทางการจีนและที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นพวกเธอไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากตำรวจจีนได้เลยเพราะถ้าทำแบบนั้นเจ้าหน้าที่จะจับตัวและกลับส่งไปเกาหลีเหนือในทันทีซึ่งนั่นก็หมายถึงการถูกลงโทษในฐานะผู้ทรยศซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การถูกจำคุกในค่ายแรงงานการถูกทรมานหรือแม้กระทั่งถูกประหารชีวิตผู้หญิงเหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อนเป็นเงาไม่มีเสียงไม่มีชื่อไม่มีสิทธิ์ใดๆบางคนตกเป็นภรรยาของผู้ชายแปลกหน้าที่แก่กว่าถึง30ปีบางคนถูกส่งต่อจากบ้านหนึ่งไปสู่บ้านหนึ่งเหมือนสินค้าในตลาดมือสองและบางคนก็หายไปเฉยๆไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบางกรณีผู้หญิงเหล่านี้ถูกหลอกล่อให้ไปทำงานเป็นพนักงานร้านนวดหรือร้านคาราโอเกะในเมืองใหญ่ของจีนก่อนที่จะถูกบังคับให้ค้าบริการพวกเธอไม่มีทางเลือกไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีเงินไม่มีคนรู้จักและไม่มีใครสนใจที่จะช่วยไม่มีใครอยากจะยุ่งกับผู้หญิงที่ไม่มีตัวตนไม่ว่าเธอจะร้องไห้แค่ไหนร่างกายจะบอบช้ำเพียงใดหรือแม้แต่จะตั้งท้องก็ไม่มีโรงพยาบาลที่ไหนรับรักษาเพราะการรักษาผู้ลี้ภัยมันผิดกฎหมายและมันก็คือการกระทำผิดแม้บางคนอาจจะคลอดลูกออกมาได้แต่ลูกเหล่านั้นก็ไม่มีสิทธิ์ใดๆในฐานะพลเมืองของจีนเด็กเหล่านี้เติบโตมาโดยไม่มีบัตรประชาชนไม่มีสิทธิ์เข้าโรงเรียนไม่มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลและในที่สุดก็กลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นของมนุษย์ที่ไร้ตัวตนซ้ำรอยแม่ของพวกเขาผู้หญิงเกาหลีเหนือบางคนใช้ชีวิตแบบนี้มานานนับ10 ปีไม่ได้กลับไปเกาหลีเหนือไม่ได้เดินทางต่อไปประเทศที่3ไม่ได้หลบหนีอีกครั้งเพราะไม่มีแรงไม่มีเงินและไม่มีศรัทธาในชีวิตเหลือแล้วพวกเธอกลายเป็นผีที่ยังหายใจถูกกลืนหายไปในหมู่บ้านจีนเล็กๆที่ไม่มีใครจำชื่อได้ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นนักเรียนเคยเป็นลูกสาวเคยมีความฝันและเคยมีชื่อแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมจำนนบางคนนั้นก็พยายามหนีอีกครั้งพยายามติดต่อกับ NGO หรือกลุ่มช่วยเหลือผู้ลี้ภัยลับๆที่อยู่ตามชายแดนจีนพม่าหรือในลาวพวกเธอนั้นฝันถึงการเดินทางเข้าสู่เกาหลีใต้หรือแม้แต่ประเทศไทยซึ่งเป็นจุดหมายของเส้นทางลี้ภัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แต่การเดินทางเหล่านั้นก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงทุกการเคลื่อนไหวอาจจะมีสายตาของตำรวจจีนซุ่มมองอยู่และหากพลาดเพียงก้าวเดียวก็จะถูกส่งกลับไปยังบ้านเกิดนั่นก็คือเกาหลีเหนือซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่เคยมีใครบอกว่าเป็นบ้านของพวกเธอและหากคุณถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากถูกส่งกลับไปคำตอบนั้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดเพราะคนที่กลับไปไม่เคยมีใครได้กลับมาเล่าเรื่องนี้อีกเลยบางคนถูกแยกจากลูกตั้งแต่สนามบินบางคนหายไปหลังจากข้ามพรมแดนไม่ว่าจะถูกกักขังถูกสอบสวนถูกทรมานหรือถูกทำให้หายไปก็ไม่มีข้อมูลไม่มีข่าวไม่มีคำอธิบายและไม่มีใครรับผิดชอบมีเพียงครอบครัวในเกาหลีเหนือที่ต้องรับผลกระทบที่ตามมาพ่อแม่ที่ถูกสอบสวนพี่น้องที่ถูกกักกันจากระบบสาธารณะเด็กในบ้านที่ถูกตัดสิทธิ์เข้าโรงเรียนหรือถูกส่งเข้าค่ายกักกันเพราะหนึ่งคนหนีนั่นก็คือการผิดทางบ้านและนี่ก็คือหลักการของรัฐบาลเกาหลีเหนือเกาหลีเหนืออาจจะไม่มีคุกขนาดใหญ่เท่าอเมริกาไม่มีเรือนจำใต้ดินอย่างรัสเซียและไม่มีการประหารชีวิตแบบโชว์สาธารณะเหมือนสมัยสงครามเย็นแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคุกก็คือประเทศที่สร้างกฎเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าตัวเองอยู่ในคุกทุกวันโดยไม่ต้องมีลูกกรงเด็กเกาหลีเหนือเกิดมาโดยไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์ว่าจะเป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นครูหรือเป็นนักดนตรีเพราะอาชีพของพวกเขาถูกตัดสินตั้งแต่วันที่พ่อแม่คลอดออกมาแล้วในระบบนี้คือระบบวรรณะทางการเมืองคนที่เกิดในตระกูลชนชั้นปฏิวัติก็จะได้อภิสิทธิ์ในการอยู่ในเมืองได้เรียนมหาลัยได้ทำงานในหน่วยงานสำคัญแต่ถ้าเกิดในครอบครัวที่เคยมีปัญหาเคยมีญาติหนีออกนอกประเทศมีบันทึกเขียนขัดแย้งกับรัฐบาลหรือแม้แต่ปู่ทวดเคยพูดไม่ดีเกี่ยวกับผู้นำคนนั้นก็จะถูกจัดให้อยู่ในล่างสุดของห่วงโซ่และจะไม่สามารถขึ้นมาได้อีกตลอดชีวิตเด็กบางคนรู้ตั้งแต่อายุ6 ขวบว่าฉันไม่มีวันจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้เพราะครูบอกโรงเรียนบอกรัฐบาลบอกและไม่มีใครถามว่าทำไมเพราะในเกาหลีเหนือคำถามก็คืออาวุธใครตั้งคำถามคือภัยต่อความมั่นคงของชาติคุณเคยจินตนาการไหมครับว่าแค่การเดินข้ามเขตไปอีกเมืองหนึ่งหรือว่าอำเภอหนึ่งจำเป็นที่จะต้องขอใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่รัฐและต้องมีเหตุผลก่อนที่จะผ่านกระบวนการได้แม้ว่าจะเป็นการไปเยี่ยมญาติคุณก็อาจจะถูกตั้งข้อหาพยายามหลบหนีออกนอกประเทศหากเจ้าหน้าที่รัฐรู้สึกไม่สบายใจซึ่งนี่ก็คือชีวิตของคนที่เกิดมาโดยไม่มีเสรีภาพในการเคลื่อนไหวแม้แต่ในบ้านเกิดของตัวเองและเมื่อเราพูดถึงคุกจริงๆที่มีอยู่ในประเทศเกาหลีเหนือมันก็ไม่ได้เป็นแค่ตึกสูงมีกำแพงลวดหนามแต่มันคือค่ายแรงงานซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้ต้องหาไม่ได้รับสิทธิ์แม้แต่จะมีการพิจารณาคดีถ้ารัฐบาลเห็นว่าคุณผิดคุณก็ต้องผิดไม่มีทนายไม่มีหลักฐานไม่มีโอกาสได้อธิบายคุณจะถูกหิ้วตัวไปกลางดึกและครอบครัวของคุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนในค่ายกักกันเหล่านั้นนักโทษจะถูกบังคับให้ทำงานวันละ 14-16 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ขุดหินเย็บเสื้อผ้าหรือแม้แต่ทำงานในเหมืองโดยที่ไม่มีค่าแรงไม่มีอาหารพอไม่มีแม้แต่คำปลอบใจบางคนก็ตายเพราะโรคบางคนตายเพราะอุบัติเหตุบางคนตายเพราะหิวแต่ทุกคนตายโดยไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประชากรและที่โหดร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือระบบการลงโทษแบบผิดคนเดียวโทษทั้งตระกูลเพราะที่เกาหลีเหนือนะครับถ้าเกิดลูกสาวคนหนึ่งหนีออกจากประเทศพ่อแม่ปู่ย่าตายายและพี่น้องก็จะถูกส่งเข้าไปค่ายแรงงานทั้งครอบครัวและจะไม่มีวันได้ออกมาอีกเลยซึ่งนั่นก็ทำให้การหลบหนีกลายเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางจิตใจเพราะไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดจากทหารชายแดนแต่มันยังต้องทิ้งครอบครัวไว้เบื้องหลังและรู้ว่าพวกเขาจะต้องจ่ายราคาของอิสรภาพแทนเราซึ่งระบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญแต่มันถูกออกแบบมาถูกทดลองและถูกขัดเกลาเพื่อให้คนทั้งประเทศเชื่อว่าการอยู่นิ่งทำตามคำสั่งก็คือทางรอดทางเดียวในชีวิตและเมื่อเวลาผ่านไปประชาชนก็เลิกตั้งคำถามเลิกฝันเลิกคิดเลิกต่อต้านพวกเขากลายเป็นกลุ่มคนที่ยืนเรียงแถวทำความเคารพทุกเช้ากินข้าวทุกวันในเวลาเดิมและพูดแต่คำที่รัฐบาลอนุญาตบางคนบอกว่าเกาหลีเหนือคือประเทศที่ล้มเหลวทางเศรษฐกิจแต่ความเป็นจริงคือเกาหลีเหนือคือประเทศที่ประสบความสำเร็จที่สุดในด้านการควบคุมมนุษย์พวกเขาไม่ได้ต้องการเงินมากมายไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่พวกเขาต้องการแค่ประชาชนที่ไม่หนีไม่ถามไม่เถียงและพร้อมที่จะตายเพื่อคำโกหกซ้ำๆซากๆเราทุกคนรู้ว่าในโลกใบนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความอายุติธรรมความรุนแรงแต่เราก็เชื่อเสมอว่าถ้าเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งจะต้องมีคนลุกขึ้นมาพูดจะต้องมีองค์กรสิทธิมนุษยชนจะต้องมีหน่วยงานสหประชาชาติจะต้องมีสื่อจะต้องมีประเทศที่พัฒนาแล้วที่ออกมาเรียกร้องให้หยุดเรื่องนั้น
แต่ทำไมเมื่อพูดถึงเกาหลีเหนือกลับมีแต่ความเงียบที่หนักแน่นและยาวนานเหมือนมันถูกฝังไว้ในหลุมศพที่ไม่มีชื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งรู้ดีว่าการบังคับใช้แรงงานในจีนโดยแรงงานเกาหลีเหนือพวกเขารู้ว่าผู้หญิงจากเกาหลีเหนือจำนวนมากกำลังถูกขายในชนบทจีนรู้ว่าค่ายกักกันในประเทศเกาหลีเหนือนั้นมีอยู่จริงมีคนเข้าไปได้แต่ไม่มีใครเคยออกมามีภาพจากดาวเทียมมีคำให้การจากผู้หลบหนีมีเอกสารมากมายที่บันทึกเอาไว้แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่รายงานที่ไม่มีผลอะไรเพราะไม่มีใครหยิบมันขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสภาพได้จริงรัฐบาลจีนเป็นหนึ่งในผู้ที่รู้ดีที่สุดรู้ว่าผู้ลี้ภัยจากเกาหลีเหนือแอบข้ามพรมแดนข้ามมาทุกปีรู้ว่าผู้หญิงเกาหลีเหนือนั้นหายไปเป็นจำนวนมากรู้ว่ามีเครือข่ายค้ามนุษย์แฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านห่างไกลแต่พวกเขาไม่เพียงแค่ไม่ช่วยเหลือพวกเขากลับส่งคนเหล่านั้นกลับไปอย่างเงียบๆพร้อมกับประโยคสั้นๆว่าเราไม่มีหน้าที่รับผู้ลี้ภัยผิดกฎหมายมันง่ายมากที่จะพูดแบบนั้นและยิ่งง่ายเข้าไปอีกเมื่อประเทศที่พูดนั่นก็คือพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของเกาหลีเหนือที่พึ่งพาการค้าชายแดนระหว่างทรัพยากรบางชนิดจากรัฐบาลเปียงยางและที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือประเทศที่พัฒนาแล้วบางแห่งก็รู้เรื่องนี้เช่นกันเพราะแรงงานบางกลุ่มจากเกาหลีเหนือไม่ได้ทำงานแค่ในจีนหรือรัสเซียเท่านั้นแต่ได้หลุดเข้าไปในสายพานการผลิตของบริษัทข้ามชาติที่ผลิตสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอะไหล่อุตสาหกรรมหรือแม้แต่สินค้าทางการแพทย์แรงงานที่ถูกบังคับให้เย็บผ้าเป็น100 ตัวต่อวันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในโรงงานที่ผลิตเสื้อผ้าให้กับห้างสุดหรูในยุโรปแรงงานที่ขุดแร่โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอาจจะเป็นคนที่สกัดวัตถุดิบให้กับโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกเมื่อมีการตรวจสอบและพบว่าเส้นทางการผลิตมีแรงงานจากเกาหลีเหนือเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งที่บริษัทเหล่านั้นทำไม่ใช่แค่การหยุดรับของแต่เป็นการทำสัญญาผ่านบริษัทตัวกลางที่ดูถูกกฎหมายและซ่อนที่มาของแรงงานให้ยากขึ้นบริษัทหลายแห่งกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ที่อ้างว่าไม่รู้แต่ได้เงินเต็มกระเป๋าส่วนสื่อใหญ่ๆก็ไม่ค่อยพูดถึงทำให้คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนถูกขายอยู่จริงๆและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนของชีวิตผู้คนในเกาหลีเหนือประเทศที่โลกภายนอกอาจจะรู้จักผ่านข่าวการเมืองหรือภาพลักษณ์ที่ดูห่างไกลแต่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นยังมีผู้คนธรรมดาที่ต้องใช้ชีวิตเติบโตและพยายามหาความหวังของตัวเองภายในระบบที่แตกต่างจากโลกภายนอกอย่างมากหลายเรื่องราวนะครับที่เราได้เห็นกันในวันนี้อาจจะฟังดูแปลกน่าอึดอัดหรือยากเกินจะจินตนาการสำหรับคนภายนอกแต่สำหรับคนที่เกิดและใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นมันอาจจะเป็นเพียงชีวิตปกติที่พวกเขาคุ้นเคยมาตลอดทั้งชีวิตแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ในเกาหลีเหนือก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้วิดีโอนี้ได้เลยแล้วถ้าอยากจะดูเรื่องราวอีกด้านของโลกที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ